ที่นี่ก็คือดอยสุเทพครับว้าวโคตรสวยเลยสีทองเหลืองอลามสวยมากตรงนี้นิดนึงตรงนี้เราเดินทางมาถึงพระธาตุดอยสุเทพนะกำลังขึ้นบันไดดอยสุเทพดูเด็กดอยเด็กดอยชื่ออะไรนะชมพู่เหรอชมพู่ไม่ได้ที่จะกินชมพู่ชมพู่ชื่อชมพู่จริงอ่ะปีนี้เป็นปีที่2นะที่ขึ้นดอยสุเทพปีแล้วเข้ามารอบหนึ่งปีแล้วมาตอนช่วงปีใหม่แล้วเขาแต่งชุดเขาเรียกอะไรชุดไทยใหญ่เหรอชุดไทยใหญ่เคว้นละครังนี่เป็นข้างๆพระธาตุดอยสุเทพนะไม่รู้ว่ามาแล้วมันจะมีวิวดูปะก็ตรงนี้นิดหนึ่งตรงนี้มันจุดชมวิวนะดูมาก่อนล่างเป็นวิวตัวเมืองเชียงใหม่สวยๆผมจะเดินไปตรงจุดชมวิวก็จะเห็นตัวเมืองเชียงใหม่นี่เห็นไหมว้าว
เห็นแล้วสวยคนเขาก็มากันหลายคนนะเสียวนี่ตัวเมืองเชียงใหม่นะหมอกนะบนดอยสุเทพหมอกหรือเมฆก็ไม่รู้นะข้างล่างเป็นตัวเมืองเชียงใหม่นะสวยมากนี่ตัวเมืองฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเปียกไมล์ไลฟ์ไว้ด้วยนะครับสำหรับบรรยากาศบนวัดพระธาตุดอยสุเทพของผมวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางไปต่อที่ดอยปุยนะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe ช่องเปียกไมล์ไลฟ์ไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ได้ยิ่งดีคอมเมนต์มาบอกว่าการทำคลิปผมเป็นไงบ้างวันนี้ก็บ๊ายบาย